นะคะ ก็จะพามาดูน้องหมานะคะ อันนี้ของพี่อังช่างกล้องของเรานี่เองนะเขาจองไว้แล้วค่ะตัวนี้เลยเขาบอกว่าเขาอยากเอามาเหมือนกันนี่เป็นของน้องใบเฟิร์นนะคะนี่ค่ะชื่อน้องโบนะคะนี่ชื่อเม่นค่ะนี่โบค่ะเห็นไหมคะจ้างกล้องของเราก็อยากจับมากค่ะนั่นแหละปล่อยมันเดินก่อนนะพี่นั่นเป็นพี่น้องกันค่ะไอเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวไหนใหญ่กว่ากันเกือบจะเท่ากันแล้วค่ะเนี่ยค่ะแม่ของมันค่ะมันซีดไปแล้วค่ะเพราะลูกมันดูดนมมาค่ะดูค่ะเป็นแผลเลยนี่ค่ะดูจากน้องหมาของใบเฟิร์นนะคะสีผิวค่ะนี่ค่ะติดคุณแม่ค่ะคุณแม่ทั้งตัวเลยนะคะเห็นไหมคะส่วนเม่นตัวนี้นะคะก็ซนมากค่ะชอบเดินเล่นหากินนะคะเยอะแล้วเรานะคะก็จะนำมันมาเล่นตรงนี้เกือบไปพี่หนูนำมันเล่นตรงนี้เกือบมันก็ขอลาไปก่อนนะคะตอนนี้ค่ะถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะให้น้องตัวนี้ด้วยแล้วก็น้องเม่นที่จะลังดูดนมแม่อยู่ค่ะบาย